กินยัง เอากระดูกแม่มากินแล้ว เออ ก็อักจากปากอ้าเนี่ย โอ้ยไม่จับหรอกแง่ ไปเนี่ย เอาไม่อ้วนเขาก่อนเอาตัวเองไปนอนไปโอ้ ดูสองเขากินเรียบร้อยเขากินแต่ของเขาห้านี่ไม่ได้เรื่องเลยกินกระดูกกระดึ๊บหนึ่งไปฉี่แล้วอยู่ข้างนี้เปล่าพ่อเครื่องซักผ้าเนี่ยเห็นไปนอนอยู่อะ อะไร อ้วนอ่ะ